ามวันนี้อาร์ตไม่มาเหรอเนี่ยกำลังทำอาหารเม็กซิกันมาด้วยค่ะเนาะทำไม่เลิกเลยดูรอกินไม่ไหว ต้องกินก่อน น้ำซอสทำเองเสร็จเรียบร้อยหาที่วางไม่เจอ ไม่รู้จะวางอะไรตรงไหนละทุกมุมทุกอันนึงเข้าอันนึงออก อันนี้ก็ปักสไตล์เม็กซิกันอะโวคาโดลงไปมาแล้ววางเรียบร้อยปลาดิบจะปลาดิบสไตล์เม็กซิกันท่าทางจะเผ็ดแท้ดูพริกสิทันใช่ไหมอันนี้ปลาเป็นชิ้นแต่จบลงด้วยโรยหัวหอมผักชีมีไหมไม่เอาอุ้ยจานมาใส่โทสต์มาได้โทสต์ด้าก็เป็นเครื่องดื่มใช่ป่ะเครื่องดื่มสูตรลับของโอ๊ตนะนี่คือเครื่องปรุงผสมเครื่องดื่มนะเนี่ย คนไทยเห็นแล้วงงเหมือนกัน เปิดโอเคเดี๋ยวมิชลาแอคชั่นเปรี้ยวโอ้ยปะหันมานี้หันมานี้หันมานี้ดูกันแต่ มาเร็วไม่เห็นตอนนี้เชิญถ้วยหน่อยพ่อลูกเชิญถ้วยหน่อยกับตันจ้ะ Thank you Captain Thank you Captain
ซอส